ตัดใจหนังสือเล่มเก่าที่อายบ่เอาบ่หยิบมาใส่หูบ่ว่ามันห้องให้แค่หนังสือเล่มใหม่ที่อายยกอายเทหัวใจเอาไปให้เขาคันว่าอายเบิดฮักก็คือจังบ่บอกกันสิ้นสุดความสำคัญก็แค่หนังสือเล่มเก่าเข็มของนาฬิกาเดินผ่านไปใจของอายก็มีแต่เขาหักของเฮามันเก่า